สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับแบบหนักหน่วงเลยแล้วก็บางวันนะครับก็จะมีผ่อนคลายนะก็จะมาเกษตรกรรมนะครับวันนี้ผมมาดูข้าวนะครับนะแล้วก็ได้รับบัญชาการจากท่านแม่ทัพนะครับแม่ทัพมารดานะครับให้มาจัดการข้าวนกนะครับเนี่ยก็จะมีข้าวนกเกิดอยู่ตรงมุมนาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าต้องมาเอานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาเขาจะแพร่พันธุ์นะครับพอเม็ดเขาแก่เนี่ยเวลาเราเกี่ยวข้าวไปเนี่ยเขาก็จะไปผสมกับข้าวพันธุ์เรานะครับทำให้เวลาเรานำพันธุ์ข้าวมาหว่านในปีถัดไปเนี่ยนะครับมันจะปนไปกับข้าวนะครับแล้วก็จะเกิดการแพร่พันธุ์นะอย่างแพร่หลายเลยนะครับธรรมชาติของข้าวนกเนี่ยเขาก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นกึ่งที่เกี่ยวกับคล้ายๆข้าวเลยนะคล้ายๆข้าวเนี่ยเกือบจะ100%นะครับจริงๆแล้วถ้าเราจะปลูกแต่ข้าวนกแล้วเอาไปกินแทนข้าวเนี่ยได้ไหมนะครับมันก็ได้เหมือนกันนะก็ถือว่ามีรสชาติแต่ไม่นิยมนะครับไม่นิยมเดี๋ยวผมขอวางกาแฟผสมมะนาวก่อนนะพอดีที่บ้านมีมะนาวนะครับภรรยาก็เลยทำกาแฟมะนาวให้อันนี้คือข้าวนกนะครับนี่เขาเรียกว่าข้าวนกนะคนกรุงเทพคนในเมืองเนี่ยบางท่านไม่ใช่เกษตรกรรมเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเห็นว่านึกว่ามันเป็นต้นข้าวเนี่ยจริงๆเขาจริงๆช่อดอกเนี่ยตั้งแต่ช่อดอกขึ้นมาเนี่ยเขาเหมือนเม็ดข้าวเลยนะครับเม็ดข้าวเลยแต่ว่าที่เขาไม่นิยมเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเม็ดมันน้อยนะครับเนี่ยเขาก็เป็นแค่นี้นะครับเม็ดเขาก็คล้ายๆเม็ดข้าวเลยแล้วก็ตอนนี้เขากำลังเป็นน้ำนมแล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาแก่เลยนะอันนี้กำลังเป็นน้ำนมนะครับเราก็ควรจะกำจัดนะครับแต่ว่าวิธีการกำจัดเราจะต้องเกี่ยวเอาถึงโคนเขาเลยเกี่ยวถึงโคนขึ้นแล้วก็เด็ดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะข้าวนกนะนี่คือลักษณะข้าวนกเขาส่วนมากตอนนี้แรกๆเนี่ยเขาจะเกิดตามมุมก่อนนะเกิดตามมุมนะครับเขาก็จะหลงมานะตามมุมอาจจะโดนจากฝุ่นละอองที่เวลารถเกี่ยวนะนาข้างๆนะครับแล้วเวลาจังหวะรถเลี้ยวเนี่ยมันก็เผลอเข้านาเราเนี่ยนะครับอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับวิธีการคือเราจะต้องกำจัดก่อนนะครับกำจัดนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวดูผมทำนะครับวิธีการเอาข้าวนกก็คือต้องเกี่ยวทั้งโคนเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับทำเหมือนเกี่ยวข้าววิธีการจำแนกเนี่ยคือต้นเขาจะเหมือนต้นข้าวมากนะครับต้นเขาเนี่ยจะเหมือนต้นข้าวมากแต่ว่าเขาจะสีเข้มกว่าข้าวนกเนี่ยจะสีเข้มกว่าต้นข้าวนะครับเราจะต้องรู้จักจำแนกนะครับรู้จักจำแนกเนี่ยนี่มีแต่ข้าวนกเลยเนี่ยเห็นไหมตัวใหญ่เลยผมก็จะเกี่ยวเอาทั้งหญ้าทั้งข้าวขึ้นไปเลยนะครับไม่ใช่เกี่ยวเอาทั้งหญ้าทั้งข้าวนกขึ้นไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้สางเขาไปเลยนะครับก็จะเกี่ยวแบบนี้อันไหนต้นข้าวก็ต้องคอยดูนะครับอย่าไปเกี่ยวเดี๋ยวเราก็กองไว้บนคะนาเกี่ยวแล้วกองไว้บนคะนาก่อนเราต้องจำแนกเราต้องจำแนกต้นข้าวนกนะครับเนี่ยถ้าเราจำแนกต้นข้าวนกได้ว่าต้นข้าวนกมันต่างจากต้นข้าวยังไงเนี่ยเราจะเกี่ยวขึ้นมาได้แบบ100%แล้วก็มันก็จะมีแต่ข้าวนกขึ้นมานะครับเราจะได้ไม่ต้องเงยขึ้นเงยมองเงยขึ้นเงยมองนะครับเราจะต้องจำแนกเป็นรู้จักจำแนกในเรื่องของการจำแนกพันธุ์พืชเนี่ยผมก็จะเกี่ยวเอาเฉพาะต้นข้าวนกนี่อันนี้ก็ต้นข้าวนกนี่ต้นข้าวนกเนี่ยเราสังเกตตรงข้อเขาจะสีเข้ม
เนี่ยข้อเขาเนี่ยจะสีเข้มมากวิธีการสังเกตต้นข้าวนกเนี่ยเวลาเราเกี่ยวไปเนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตจากข้อเขาข้อต้นข้าวนกเนี่ยนี่เราเรียกว่าข้อต้นข้าวนกข้อต้นข้าวนกสีเขาจะเข้มเนี่ยนี่คือการจำแนกเวลาเราเกี่ยวข้าวเนี่ยถ้าเราเห็นตอสีเข้มๆแบบนี้มันคือข้าวนกนะครับจะต่างกับตัวตอซางข้าวปกติตอซางข้าวเนี่ยตอเขาเนี่ยจะไม่ได้เข้มนะครับตอเขาจะเป็นสีเขียวแต่ว่าถ้าเป็นต้นข้าวนกเนี่ยตอเขาจะเป็นสีม่วงนะครับเราก็พอเราเห็นตอสีม่วงเนี่ยแล้วเราก็เกี่ยวเอาเลยนะมันจะเป็นต้นข้าวนกนะครับเราจะได้ไม่ต้องเงยขึ้นเงยมองหลายครั้งนะครับวิธีการสังเกตนะครับวิธีการสังเกตเราเห็นตอซางม่วงๆเกี่ยวเอาเลยนะครับมันคือต้นข้าวนกข้าวนก100%นะครับเราจะได้ทำงานได้ไวขึ้นนะครับเราเรียกว่าถ้าเรารู้วิธีจำแนกนะว่าอะไรเป็นต้นข้าวนกนะอะไรเป็นต้นข้าวเนี่ยเราจะเกี่ยวได้ไวมากนะครับเอาแป๊บเดียวเองนะครับพอทำไปก็สนุกไปนะทำไปก็สนุกไปโอ้ถ้าทำแบบมีเพื่อนมาทำนะถ้ามีเพื่อนมาทำหรืออะไรเงี้ยทำได้ทั้งวันเลยนะแต่ถ้าทำคนเดียวก็เหงาอยู่นะเหงานะครับเนี่ยเป็นต้นข้าวนก100%เลยนะครับเนี่ยที่ผมเกี่ยวมาเนี่ยนะครับเกี่ยวเอาวางไว้ก่อนนะครับเอาวางไว้เนี่ยเวลาผมมองเนี่ยผมจะมองแค่ข้างล่างนะเวลาผมมองเนี่ยผมจะมองแค่ไอ้ข้อสีน้ำเงินเนี่ยข้อสีน้ำเงินเนี่ยคือต้นข้าวนกนะครับส่วนต้นข้าวปกติเนี่ยต้นเขาจะไม่ได้สีน้ำเงินนะครับต้นเขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นป้องสีเขียวเวลาเราสังเกตเนี่ยให้สังเกตแค่ปล้องมันก็พอปล้องมันถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยอันนี้คือข้าวนกนะครับแล้วก็เกี่ยวเลยนะครับเรามองเห็นอย่างเงี้ยเราเกี่ยวไปเลยนะครับเราเอาเคียวตวัดเอาเลยนะครับตวัดลงข้างล่างเลยนะครับตวัดลงเนี่ยเป็นแต่มีแต่ต้นขนกนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จรากเขาบางทีเขาแข็งครับเขาจะดึงไม่ขึ้นนะครับรากเขาแข็งเขาดึงไม่ขึ้นนะครับที่เราจะต้องมาเกี่ยวเนี่ยนะครับข้าวนกเนี่ยจริงๆแล้วอัตราการเติบโตเนี่ยมันจะไม่เร็วเท่าข้าวนะครับถือว่าข้าวเนี่ยเวลาเขาเติบโตเนี่ยเขาจะเหนือกว่าข้าวนกอยู่นะครับแต่ว่าจุดสำคัญที่สุดคือเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์เนี่ยเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเขาได้แก่แล้วเนี่ยเขาจะไปปนกับเมล็ดพันธุ์หลักของเรานะครับซึ่งจะทำให้มันเกิดการเจือปนและเกิดการแพร่พันธุ์ได้ไวนะครับถ้าเขาแพร่พันธุ์โดยการใช้กอเนี่ยเขาจะแพร่พันธุ์ได้ช้านะครับเรากำจัดเขาทันเราจะกำจัดเขาทันเลยถ้าเกิดว่ามันอยู่แค่กอมันนะครับไอ้กอเมื่อกี้ที่เราเกี่ยวเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ตายนะแต่พอถึงหน้าแล้งไปเนี่ยเรามาไถเนี่ยเขาตายนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดเขาแก่เนี่ยแล้วมันปนไปกับข้าวเนี่ยเราเอาไปหว่านในปีหน้าเนี่ยมันจะขยายพันธุ์เต็มนาเราเลยนั่นแหละคือจุดสำคัญคือเขาจะแพร่พันธุ์ไวมากนะครับแพร่พันธุ์ไวโดยใช้เมล็ดนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกอเนี่ยเขาจะแพร่พันธุ์ได้ช้าเพราะว่าตัวกอเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนต้นข้าวต้นหนึ่งนั่นแหละเป็นหญ้าต้นหนึ่งนะแพร่พันธุ์โดยหน่ออะไรเนี้ยเขาจะเลื้อยไม่ได้ไกลมากแต่ถ้าเกิดว่าเขาแพร่พันธุ์โดยใช้เมล็ดเนี่ยนะครับมันจะไวนะครับไวมากนะคุณต้องเอานะถ้าเห็นข้าวนกเนี่ยคุณต้องขยันหน่อยนะครับขยันคือคุณต้องเอาแบบเนี้ยที่ทำแบบผมเนี่ยนะครับต้องขยันเอาหน่อยเสียดายผมไม่ได้มาตั้งออฟฟิศใกล้ๆนาถ้าตั้งออฟฟิศใกล้ๆนาเนี่ยผมจะซ่อมคอมไปด้วยซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์ไปด้วยแล้วก็มาเอาข้าวนกด้วยรับรองได้เลยว่าข้าวนกนี่ไม่มีสิทธิ์ได้เกิดหรอก
ประมาณนี้นี่เห็นไหมเพียบเลยเนี่ยเพียบเลยขนก ดูนะครับเพียบเลยนะเนี่ยขนกนะเพียบเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าระหว่างต้นข้าวกับต้นข้าวนกเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับนี่คือต้นข้าวนะผมเกี่ยวมาอันนี้คือต้นข้าวนะครับผมเกี่ยวมานะต้นข้าวเนี่ยเวลาเราสังเกตข้อเห็นไหมข้อมันจะเขียวนะครับอันนี้คือต้นข้าวนะข้อมันจะเขียวแต่พอมาเป็นต้นข้าวนกเนี่ยนะครับคุณสังเกตว่าถ้าคุณรู้จักสังเกตแค่ข้อเท่านั้นคุณจะเกี่ยวข้าวนกออกได้อย่างแม่นยำนะครับข้อเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับระหว่างอันนี้คือข้าวนกเนี่ยอันนี้คือข้าวนกนะครับส่วนอันนี้คือข้าวถ้าคุณรู้จักสังเกตนะเวลาที่คุณก้มลงเนี่ยคุณจะเกี่ยวกอข้าวนกได้อย่างแม่นยำนะครับคุณจะไม่ต้องนั่งเลือกว่าอันไหนมันคือข้าวนกสังเกตแค่ข้อเขาสังเกตว่าถ้าเราสังเกตต้นเนี่ยนะถ้าเราสังเกตตั้งแต่ลำต้นเนี่ยลำต้นใบเนี่ยถ้าเราสังเกตตั้งแต่ต้นถึงใบเนี่ยมันแทบจะแยกไม่ออกนะครับแทบจะแยกไม่ออกนะถ้าเทียบกันเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกตั้งแต่นี้ขึ้นไปจะแยกออกเนี่ยอันนี้คือช่อข้าวนกนะครับถ้าเราสังเกตว่าตั้งแต่ต้นมันเนี่ยมันจะแยกไม่ออกใช่ไหมแต่ถ้าคุณแยกข้อมันเมื่อไหร่นะครับคุณจะรู้เลยว่าข้อข้าวนกจะสีเข้มกว่าข้อข้าวนกสีเข้มอันนี้คือข้อต้นข้าวนะครับนี่แหละเวลาเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนกทิ้งเนี่ยเราจำแนกเอาตรงนี้ได้เลยนะครับจำแนกเอาจากข้อเป็นสีน้ำเงินเนี่ยอันนี้คือต้นข้าวนกนะครับส่วนอันนี้คือต้นข้าวนะครับนี่ก็คือวิธีการจำแนกนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวให้ดูครับก็อันนี้ก็คือข้าวนกที่เราเกี่ยวขึ้นมานะครับเลี้ยงแล้วก็จะเยอะแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเกี่ยวแล้วเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะครับจากที่ตรงนี้มันจะเป็นหญ้ารกใช่ไหมจริงๆเขามีแต่ข้าวนกนะครับส่วนผักที่เราเห็นเนี่ยถ้าภาษาแถวบ้านผมอันนี้เราเรียกว่าผักกะโตวานะครับผักแบบนี้ปลาจะชอบอยู่อาศัยนะครับพวกปลาหมอปลาดุกเนี่ยจะอยู่ดีนะครับถ้านาใครมีแบบนี้อย่าไปกำจัดนะนี่คือปุ๋ยชั้นดีแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลานะครับปลานาเนี่ยถ้าผักกะโตวามีเนี่ยโอ้ปลานาเนี่ยจะชุมมากนะครับเนี่ยนะปลานาเนี่ยปลาเขากินด้วยนะเนี่ยเป็นพืชที่ปลากินได้นะครับเนี่ยแล้วก็น้ำดีน้ำจะใสดีนะครับพวกปลิงอะไรก็จะอาศัยก็ช่างเขานะครับเป็นธรรมชาติแต่รวมๆแล้วจะเป็นระบบนิเวศนะครับเนี่ยผักแบบนี้เราเรียกว่าผักกะโตวานะครับนู่นข้าวนกเต็มเลยนะข้างในเห็นไหมครับเต็มผมจะต้องกำจัดไปตัวนู่นเห็นไหมเกี่ยวไปเนี่ยทั้งวันเลยครับเนี่ยน่าจะถึงเที่ยงก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับเนี่ยเราเอาขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะหอบใส่กระสอบปุ๋ยนะครับแล้วก็เอาไปขึ้นทิ้งไว้บนถนนนะครับให้เขาตายนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็พักจากงานซ่อมมาเอาข้าวนกแล้วก็มาทำนานะครับก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าก็จะเป็นงานซ่อมรัวๆเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย